คุณเคยคิดไหมครับว่าประวัติศาสตร์ที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันนี้คือความจริงทั้งหมดหรือมันเป็นเพียงความจริงเวอร์ชั่นที่ผู้ชนะเขียนขึ้นมาเพื่อใช้ลบเงาของใครบางคนออกไปตลอดกาลในหอจดหมายเหตุทั่วโลกมีบันทึกที่ถูกขีดค่ามีหน้ากระดาษที่อาบไปด้วยน้ำตาและรอยเลือดของสตรีที่ครั้งหนึ่งเคยมีอำนาจเหนือบัลลังก์แต่กลับต้องจบชีวิตลงในคุกมืดอย่างไร้ตัวตนวันนี้ Just Law จะพาคุณไปขุดคุยเรื่องราวของราชินีที่โลกลืมสตรีที่ถูกพยายามลบชื่อออกจากพงศาวดารแต่เสียงกรีดร้องของพวกเธอยังคงดังแว่วมาจากอดีตเตรียมใจให้ดีครับเพราะนี่ไม่ใช่แค่นิทานเจ้าหญิงแต่มันคือโศกนาฏกรรมเบื้องหลังมงกุฎที่สวยงาม เราเริ่มกันที่เรื่องราวของแอนโบลินเธอคือสตรีสามัญชนที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งราชินีแห่งอังกฤษในศตวรรษที่ 16 แต่ชื่อของเธอกลับถูกเขียนทับด้วยคราบเลือดและคำสาปแช่งแอนไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาครับเธอถูกส่งไปรับการศึกษาในราชสำนักฝรั่งเศสทำให้เธอมีจริตจักร้านมีความเฉลียวฉลาดและมีความคิดหัวก้าวหน้าเกินกว่าสตรีอังกฤษในยุคนั้นมากแล้วเธอทำอะไรที่โดดเด่นจนประวัติศาสตร์ต้องจารึกคำตอบคือเธอคือผู้เขย่าบัลลังก์และศาสนจักรครับในยุคที่กษัตริย์มักจะมีเมียน้อยเป็นเรื่องปกติแต่แอนโบลินปฏิเสธที่จะเป็นเพียงนางบำเรอของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8เธอตั้งเงื่อนไขว่าถ้าจะครอบครองเธอท่านต้องแต่งงานกับเธอเท่านั้นการตัดสินใจครั้งนั้นเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเพราะการจะแต่งงานใหม่พระเจ้าเฮนรี่ต้องหย่ากับพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนซึ่งทางโป๊ปที่กรุงโรมไม่อนุญาตเพื่อจะได้แอนมาครอบครองพระเจ้าเฮนรี่ถึงขั้นตัดขาดจากคริสตจักรคาทอลิกและสถาปนานิกายใหม่คือ Church of England หรือคริสตจักรแห่งอังกฤษขึ้นมาเปลี่ยนอังกฤษจากคาทอลิกเป็นโปรเตสแตนต์เพียงเพราะผู้หญิงคนเดียวแต่แล้วทำไมถึงต้องจบลงที่ความตายหลังจากแต่งงานได้เพียง3 ปีแอนโบลินไม่สามารถให้กำเนิดรัชทายาทชายได้ตามที่กษัตริย์ปรารถนาเธอให้กำเนิดเพียงเจ้าหญิงอลิซาเบธเมื่อความหลงไหลเริ่มจางหายและอำนาจทางการเมืองของเธอเริ่มสร้างศัตรูในราชสำนักศัตรูของเธอจึงวางแผนใส่ร้ายว่าเธอคบชู้กับชายหลายคนรวมถึงพี่ชายของตัวเองซึ่งในยุคนั้นนั่นคือข้อหากบฏวันที่19 พฤษภาคม 1536แอนโบลินถูกนำตัวไปประหารชีวิตด้วยดาบภายในหอคอยแห่งลอนดอนหลังจากเธอตายพระเจ้าเฮนรี่สั่งให้ลบทุกร่องรอยของเธอทิ้งทั้งรูปวาดตราประจำตระกูลและบันทึกชื่อราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้แต่กงเกวียนกำเกวียนครับเพราะลูกสาวที่แอนทิ้งไว้คือเจ้าหญิงอลิซาเบธซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพระนางเจ้าอลิซาเบธที่1มหาราชินีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษชัยชนะที่แท้จริงของแอนจึงอยู่ในสายเลือดของผู้ที่ปกครองแผ่นดินนี้นั่นเองข้ามมาทางฝั่งเอเชียในประวัติศาสตร์จีนมีสตรีผู้หนึ่งที่ถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจมานานนับพันปีเรากำลังพูดถึงวูเซิกเทนตามสำเนียงภาษาจีนกลางหรือบูเช็กเทียนตามสำเนียงฮกเกี้ยนที่คนไทยคุ้นเคยเธอเริ่มจากการเป็นเพียงนางสนมระดับล่างในจักรพรรดิถังไทจงแต่ด้วยสติปัญญาและไหวพริบที่เหนือชั้นเธอสามารถก้าวขึ้นมาเป็นฮองเฮาของจักรพรรดิถังเก่าจงและในที่สุดเธอคือสตรีเพียงหนึ่งเดียวที่กล้าขึ้นครองบัลลังก์มังกรและขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิใช่ครับผมหมายถึงตำแหน่งฮ่องเต้ที่ปกติจะมีไว้สำหรับผู้ชายเท่านั้นแล้วเธอทำอะไรที่โดดเด่นจนโลกต้องจารึกบูเช็กเทียนไม่ใช่แค่สตรีที่แสวงหาอำนาจครับแต่เธอคือนักปฏิรูปตัวยงเธอเป็นผู้สถาปนาระบบสอบจงวนที่เน้นความรู้ความสามารถมากกว่าเส้นสายตระกูลขุนนางเก่าทำให้ลูกหลานชาวบ้านยากจนมีโอกาสขึ้นมาเป็นใหญ่ในราชสำนักในยุคของเธอประเทศจีนรุ่งเรืองถึงขีดสุดการค้าผ่านเส้นทางสายไหมเฟื่องฟูและพระพุทธศาสนาได้รับการทำนุบำรุงอย่างมากเธอทำในสิ่งที่จักรพรรดิชายหลายคนยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่คำถามที่ค้างคาใจคนทั้งโลกคือทำไมนักประวัติศาสตร์ชายในยุคต่อมาถึงพยายามเขียนบันทึกว่าเธอคือฆาตกรที่โหดเหี้ยมโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเธอฆ่าลูกสาวในไส้เพื่อใส่ร้ายคู่แข่ง
นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าบันทึกเรื่องการฆ่าลูกตัวเองเพิ่งมาถูกเขียนเพิ่มขึ้นอย่างละเอียดในยุคหลังๆซึ่งเป็นยุคที่ลัทธิขงจื้อแบบสุดโต่งเคร่งครัดเรื่องผู้หญิงต้องอยู่ใต้โอวาทผู้ชายสำหรับนักปราชญ์ชายเหล่านั้นการที่ผู้หญิงขึ้นมานั่งเหนือหัวผู้ชายคือความวิปริตผิดธรรมชาติพวกเขาจึงต้องสร้างภาพลักษณ์ให้เธอเป็นอสูรกายพวกเขาใช้การใส่สีตีไข่เพื่อสร้างบทเรียนเตือนใจว่าผู้หญิงที่มีอำนาจจะนำมาซึ่งความตายและการนองเลือดการป้ายสีเรื่องการฆ่าลูกสาวหรือเรื่องความกระหายกามในวัยชราจึงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการทำลายชื่อเสียงของเธอและที่น่าทึ่งที่สุดคือศิลาจารึกไร้อักษร Unmarked Stele ที่ตั้งอยู่หน้าสุสานของเธอมันสูงใหญ่แต่กลับว่างเปล่าทำไมถึงไม่มีชื่อบางว่าเพราะเธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะสลักอะไรลงไปนักประวัติศาสตร์ชายรุ่นหลังก็จะบิดเบือนมันอยู่ดีเธอจึงเลือกที่จะทิ้งความว่างเปล่าไว้เพื่อบอกโลกใบนี้ว่าไม่ต้องฟังความข้างเดียวจากใครแต่จงมองดูแผ่นดินที่รุ่งเรืองที่ฉันทิ้งไว้แล้วตัดสินด้วยใจของคุณเองแต่การลบชื่อไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวังโบราณหรอกครับแม้ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยก็ยังมีสตรีคนหนึ่งที่ถูกเงามืดของอคติบดบังตัวตนไปเกือบศตวรรษเธอคืออาดา เลิฟเลสสตรีผู้สูงศักดิ์แห่งยุควิกตอเรียที่โลกเกือบจะจดจำเธอได้เพียงแค่ในฐานะลูกสาวของนักกวีชื่อดังทั้งที่ความจริงอันน่าทึ่งก็คือเธอคนนี้แหละครับคือโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกลองจินตนาการดูนะครับในยุคที่คอมพิวเตอร์ยังเป็นเพียงพิมพ์เขียวของเครื่องจักรไอน้ำอันเถอะทะเอดาคือคนเดียวที่มองเห็นไกลกว่านั้นเธอรู้ว่ามันทำได้มากกว่าแค่การคิดเลขเธอจึงบรรจงเขียนอัลกอริทึมชุดแรกของมวลมนุษยชาติขึ้นมาเพื่อสั่งการเครื่องจักรให้ทำงานตามที่เธอปรารถนาแต่คำถามคือทำไมชื่อที่ควรจะยิ่งใหญ่นี้กลับเลือนหายไปคำตอบสั้นๆแต่เจ็บปวดคือเพราะในวันนั้นสังคมไม่เชื่อว่าสมองของผู้หญิงจะมีความคิดทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่าผู้ชายได้ผลงานของเธอจึงถูกเก็บใส่ลิ้นชักที่ไร้คนมองชื่อของเธอถูกลดทอนคุณค่าลงเป็นเพียงผู้ช่วยของชาร์ลส์แบบบิดเธอถูกประวัติศาสตร์ไอทีลบเลือนไปนานกว่า100ปีจนกระทั่งโลกก้าวเข้าสู่ยุคคอมพิวเตอร์จริงๆเราถึงได้ตระหนักว่านวัตกรรมที่เราใช้อยู่ทุกวี่วันนี้แท้จริงแล้วมันเริ่มมาจากสติปัญญาของสตรีที่โลกเคยลืมนี่แหละครับคือการลบชื่อในรูปแบบใหม่ไม่ต้องใช้ดาบประหารไม่ต้องใช้คุกมืดแค่ใช้อคติและการเมินเฉยก็สามารถขังอัจฉริยะคนหนึ่งไว้ในเงามืดได้นานนับศตวรรษและร่องรอยแห่งความไม่ยุติธรรมเหล่านี้เองครับที่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมโลกเราถึงต้องมีวันสตรีสากล International Women's Day วันที่ 8 มีนาคมไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อมอบดอกไม้หรือฉลองความสวยงามแต่มีไว้เพื่อให้เราหยุดฟังเสียงที่เคยถูกบังคับให้เงียบเพื่อระลึกถึงการต่อสู้ของสตรีที่ถูกกดทับมาทุกยุคสมัยไม่ว่าจะเป็นแรงงานในโรงงานทอผ้าที่นิวยอร์กอัจฉริยะในห้องแลบวิทยาศาสตร์ไปจนถึงจักรพรรดิบนบัลลังก์มังกรวันนี้คือวันที่เราจะขุดค้นชื่อที่เคยถูกพยายามลบให้กลับมาสว่างไสวในใจของผู้คนอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นคมดาบประหารในหอคอยแห่งลอนดอนปลายผู้กันที่บิดเบือนพงศาวดารในจีนหรือแม้แต่อคติที่มองไม่เห็นในโลกดิจิตอลจริงอยู่ที่ประวัติศาสตร์อาจจะถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะแต่ความหวังและความจริงที่ยังคงอยู่ถูกรักษาไว้ได้ด้วยหัวใจของสตรีที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาในโอกาสวันสตรีสากลวันที่ 8 มีนาคมนี้การที่เรากลับมาเอ่ยชื่อของแอนโบลิน บูเชคเทียนหรือเอดา เลิฟเลสจึงไม่ใช่เพียงแค่การขุดคุยเรื่องราวในอดีตมาเล่าใหม่ครับแต่มันคือการประกาศก้องว่านับจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีสตรีคนไหนต้องถูกจองจำไว้ในคุกมืดแห่งความลืมเลือนอีกพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ฉบับใหม่หน้ากระดาษที่ความเก่งกาจและความกล้าหาญจะถูกตัดสินด้วยหัวใจไม่ใช่ถูกจำกัดด้วยเพศสภาพแล้วคุณล่ะครับในวันสตรีสากลปีนี้มีชื่อของสตรีคนไหนที่สว่างไสวอยู่ในใจคุณบ้างหรือมีใครที่คุณอยากจะเชิดชูเพื่อบอกให้โลกรู้ว่าเธอเคยยิ่งใหญ่เพียงใดมาร่วมเฉลิมฉลองและแบ่งปันเรื่องราวของพวกเธอเพื่อให้ชื่อเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งคอมเมนต์คุยกันได้ที่ Just Law นะครับสุขสันต์วันสตรีสากลแด่ความกล้าหาญที่ไม่มีวันตายในหัวใจของทุกคนสวัสดีครับ